ราวความสงสัยที่กลายเป็นไวรัลข้ามทวีปในครั้งนี้เริ่มต้นขึ้นจากประสบการณ์ตรงของสาวสวยชาวตะวันตกนามว่าเมเคผู้ซึ่งตัดสินใจย้ายสัมมโนครัวมาใช้ชีวิตท่ามกลางแสงแดดและรอยยิ้มในประเทศไทยแต่ท่ามกลางความสุขกับอาหารการกินที่แสนอร่อยเธอกลับมีความข้องใจบางอย่างที่เก็บไว้คนเดียวไม่ได้จนต้องหยิบกล้องขึ้นมาอัดคลิปวิดีโอเพื่อตั้งคำถามกับชาวโลกอย่างจริงจังโดยเธอเกริ่นนำด้วยสีหน้าเคร่งเครียดปนสงสัยว่านี่เป็นคำถามที่เธอต้องการคำตอบจริงๆไม่ได้ถามเล่นๆเพราะประสบการณ์การทำงานในอุตสาหกรรมอาหารที่ยุโรปของเธอนั้นสอนให้เธอระวังตัวกับสิ่งที่เราคนไทยคุ้นเคยกันดีอย่างข้าวสวยเมเคเล่าให้ฟังด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นว่าในทวีปยุโรปโดยเฉพาะในสหราชอาณาจักรข้าวหุงสุกถูกจัดให้อยู่ในหมวดหมู่ของอาหารที่มีความเสี่ยงสูงมากซึ่งหากจัดการไม่ดีเพียงนิดเดียวมันอาจเปลี่ยนจากอาหารเป็นยาพิษได้ทันทีทางการและผู้เชี่ยวชาญฝั่งตะวันตกต่างพร่ำสอนประชาชนของเขาเสมือนว่าการเก็บรักษาข้าวต้องเป๊ะปังอลังการต้องควบคุมอุณหภูมิอย่างเคร่งครัดจะปล่อยให้เย็นชืดแล้วมาอุ่นซ้ำซากไม่ได้เด็ดขาดเพราะเชื้อแบคทีเรียตัวร้ายอาจจะเจริญเติบโตและทำให้ท้องร่วงรุนแรงได้นี่คือชุดข้อมูลที่ฝังหัวเธอมาตลอดชีวิตการทำงานแต่เมื่อเธอตัดภาพมาที่ประเทศไทยสิ่งที่เธอเห็นกลับตาลปัดราวกับอยู่คนละโลกเธอมองเห็นกิจวัตรประจำวันของคนไทยที่ตื่นเช้ามาหุงข้าวหม้อเบอเริ่มแล้วก็เสียบปลั๊กอุ่นทิ้งไว้ในหม้อหุงข้าวแบบนั้นตลอดทั้งวันหิวเมื่อไหร่ก็เดินมาตักกินเช้าสายบ่ายเย็นจนกระทั่งดึกดื่นโดยที่ไม่มีใครแสดงอาการเจ็บป่วยปวดท้องหรือต้องหามส่งโรงพยาบาลเพราะอาหารเป็นพิษเลยแม้แต่คนเดียวสิ่งนี้สร้างความสับสนงุนงงให้กับเธอเป็นอย่างมากจนเธอต้องร้องขอคำอธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมมาตรฐานความปลอดภัยถึงได้แตกต่างกันราวกับฟ้ากับเหวหรือคนไทยมียาวิเศษอะไรที่ทำให้เชื้อโรคในข้าวยอมสยบทันทีที่คลิปวิดีโอของสาวเมเคได้ถูกเผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียลมีเดียพื้นที่ในส่วนของความคิดเห็นก็แทบจะระเบิดออกเป็นเสียงๆด้วยความเห็นที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างถล่มทลายกว่าพันข้อความสิ่งที่น่าสนใจที่สุดไม่ใช่เพียงแค่คำตอบเรื่องความปลอดภัยของอาหารที่เธอตั้งคำถามไว้เท่านั้นแต่กลับกลายเป็นจุดโฟกัสที่ผิดคาดอย่างสิ้นเชิงที่ชาวเน็ตจำนวนมากพร้อมใจกันทักท้วงนั่นคืออุปกรณ์การกินประเด็นแรกที่ถูกจุดชนวนขึ้นและกลายเป็นดราม่าขนาดย่อมที่แย่งซีนเนื้อหาหลักไปเกือบหมดคือการที่เมเคใช้ซ่อมตักข้าวเข้าปากคอมเมนต์จากชาวเอเชียและคนไทยจำนวนมหาศาลต่างพากันเข้ามาแสดงความเห็นโดยความตกใจป้นขบขันบางก็แซวด้วยความเอ็นดูว่าการเห็นคนใช้ซ่อมตักข้าวนั้นมันช่างขัดใจเหลือเกินหลายคนถึงกับบอกว่าความเสี่ยงเดียวที่เห็นในคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องเชื้อโรคในข้าวแต่คือการที่เธอใช้ซ่อมตักข้าวนั่นแหละเพราะในวัฒนธรรมเอเชียโดยเฉพาะไทยและฟิลิปปินส์ซ่อมมีไว้เพื่อเกลี่ยอาหารใส่ช้อนเท่านั้นการใช้ซ่อมตักข้าวถือเป็นเรื่องผิดแปลกและอาจถูกมองว่าไม่สุภาพในบางบริบทชาวเน็ตบางท่านถึงกับเปรียบเปรยอย่างมีอารมณ์ขันว่าการใช้ซ่อมกินข้าวสำหรับคนเอเชียนั้นให้ความรู้สึกเหมือนเห็นคนเอาตะเกียบมาคีบข้าวผัดอย่างไรอย่างนั้นในขณะที่เมเคพยายามชี้แจงว่าเธอเป็นชาวอังกฤษและถูกสอนมาแบบนี้ตลอด39 ปีซึ่งประเด็นนี้สะท้อนให้เห็นถึงกำแพงวัฒนธรรมเล็กๆที่กลายเป็นเรื่องใหญ่ในสายตาเจ้าถิ่นแต่ก็นำมาซึ่งรอยยิ้มและการแลกเปลี่ยนความรู้วิธีการกินที่ถูกต้องอย่างสนุกสนานเมื่อผ่านพ้นดราม่าเรื่องซ่อมไปได้สาระสำคัญที่ชาวเน็ตทั่วโลกเข้ามาถกเถียงกันอย่างดุเดือดคือวิทยาศาสตร์ของหม้อหุงข้าวซึ่งเป็นกุญแจสำคัญที่ไขปริศนาว่าทำไมคนไทยถึงกินข้าวได้ทั้งวันโดยไม่ต้องแช่ตู้เย็นชาวเน็ตจากฝั่งยุโรปและผู้ที่มีความรู้ด้านฟู้ดไซเอนซ์หลายคนเข้ามาอธิบายถึงเชื้อแบคทีเรียตัวร้ายที่ชื่อ Bacillus cereus ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของอาการอาหารเป็นพิษหากข้าวถูกทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องแต่สิ่งที่ชาวต่างชาติหลายคนเพิ่งได้รับรู้จากคอมเมนต์ของคนไทยและชาวเอเชียคือฟังก์ชันอุ่นของหม้อหุงข้าวคอมเมนต์จำนวนมากอธิบายว่าคนไทยไม่ได้ปล่อยข้าวให้เย็นชืดคาหม้อเฉยๆแต่หม้อหุงข้าวจะรักษาอุณหภูมิไว้ให้สูงกว่า60 องศาเซลเซียสอยู่ตลอดเวลาซึ่งเป็นระดับความร้อนที่ยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียได้ข้อมูลนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ชาวตะวันตกหลายคนถึงบางอ้อว่าทำไมร้านอาหารตามสั่งหรือบ้านคนไทยถึงมีข้าวกินได้ทั้งวันโดยไม่ต้องแช่ตู้เย็น
นอกจากนี้ยังมีเกร็ดความรู้เสริมจากแม่บ้านชาวเอเชียที่เน้นย้ำเรื่องการเส่าข้าวหรือการล้างข้าวก่อนหุงเป็นขั้นตอนสำคัญที่ช่วยชะล้างสิ่งสกปรกแป้งส่วนเกินและอาจมีส่วนช่วยลดโอกาสการบูดเสียได้ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ชาวตะวันตกมักละเลยการแลกเปลี่ยนข้อมูลตรงนี้ทำให้เห็นว่าภูมิปัญญาพื้นบ้านกับหลักวิทยาศาสตร์นั้นเดินคู่กันไปได้อย่างลงตัวในขณะเดียวกันก็เกิดการถกเถียงในเชิงทฤษฎีสมคบคิดและบริบททางเศรษฐศาสตร์ที่น่าสนใจในกลุ่มคอมเมนต์ชาวต่างชาติหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าการที่ชาติตะวันตกพยายามตีตราว่าข้าวเป็นอาหารความเสี่ยงสูงนั้นอาจเป็นเพราะยุโรปและสหราชอาณาจักรไม่ใช่ประเทศผู้ผลิตข้าวแต่เป็นประเทศที่ปลูกข้าวสาลีและมันฝรั่งเป็นหลักคอมเมนต์สายวิเคราะห์มองว่านี่อาจเป็นการโฆษณาชวนเชื่อทางอ้อมเพื่อให้ประชาชนบริโภคผลผลิตในท้องถิ่นอย่างขนมปังหรือมันฝรั่งมากกว่าการนำเข้าข้าวนอกจากนี้ยังมีการเปรียบเทียบคุณภาพของวัตถุดิบโดยมีการระบุว่าข้าวในเอเชียนั้นมีความสดใหม่กว่ามากเพราะปลูกและสีขายกันปีต่อปีหรือบางทีก็มาจากทุ่งนาหลังบ้านโดยตรงในขณะที่ข้าวในซูเปอร์มาร์เก็ตยุโรปอาจถูกเก็บค้างสต็อกในโกดังมานานหลายปีหรือผ่านกระบวนการแปรรูปจนสูญเสียภูมิต้านทานตามธรรมชาติทำให้มีความเสี่ยงในการเน่าเสียได้ง่ายกว่าข้าวสดใหม่ในไทยประเด็นนี้ทำให้หลายคนเริ่มตั้งคำถามกับมาตรฐานความปลอดภัยในประเทศของตนเองว่าแท้จริงแล้วมันคือความห่วงใยสุขภาพหรือเป็นเพียงกลไกทางการตลาดและการกีดกันทางการค้ากันแน่อีกหนึ่งประเด็นที่ได้รับความสนใจอย่างมากคือเรื่องของภูมิต้านทานและพันธุกรรมชาวเน็ตจำนวนมากตั้งข้อสังเกตว่าคนเอเชียกินข้าวมาเป็นพันๆปีร่างกายอาจมีวิวัฒนาการจนคุ้นชินกับแบคทีเรียในข้าวหรือมีระบบย่อยอาหารที่แตกต่างจากชาวตะวันตกชาวต่างชาติหลายคนแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวว่าเมื่อพวกเขาพยายามกินข้าวค้างคืนแบบท้องถิ่นพวกเขากลับท้องเสียในขณะที่เพื่อนคนไทยหรือแฟนคนไทยนั่งกินข้าวหม้อเดียวกันได้อย่างอร่อยโดยไม่มีอาการใดๆสิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่าบริบทของร่างกายก็มีผลไม่แพ้บริบทของเชื้อโรคนอกจากนี้ยังมีคอมเมนต์สายฮาที่บอกว่าคนไทยอาจจะมีกระเพาะเหล็กหรือไม่ก็เชื้อโรคในไทยอาจจะกลัวคนไทยไปแล้วก็ได้แต่ในความเป็นจริงผู้เชี่ยวชาญในคอมเมนต์ก็ยังคงเตือนว่าแม้คนไทยจะแข็งแกร่งแค่ไหนแต่ถ้าข้าวบูดจริงๆคนไทยก็ทิ้งเหมือนกันไม่ได้ฝืนกินแต่อย่างใดส่วนประเด็นเรื่องกินข้าวแล้วผอมที่เมเคสงสัยนั้นได้รับการสนับสนุนอย่างล้นหลามจากทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติคอมเมนต์ส่วนใหญ่เห็นตรงกันว่าข้าวไม่ใช่ศัตรูของการลดน้ำหนักแต่อาหารแปรรูปที่ชาวตะวันตกนิยมบริโภคต่างหากคือตัวการที่แท้จริงหลายคนชี้ให้เห็นว่าอาหารไทยส่วนใหญ่เป็นอาหารปรุงสดที่มีผักและสมุนไพรเป็นส่วนประกอบหลักซึ่งช่วยกระตุ้นการเผาผลาญการที่เมเคมาอยู่ไทยแล้วผอมลงทั้งที่กินข้าวเยอะขึ้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะเธอเลิกกินขนมปังชีสและอาหารแช่แข็งแบบตะวันตกแล้วหันมาทานข้าวแกงก๋วยเตี๋ยวและอาหารสดใหม่แทนยิ่งไปกว่านั้นสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวของเมืองไทยยังทำให้ร่างกายเผาผลาญพลังงานได้ดีขึ้นโดยธรรมชาติคอมเมนต์หนึ่งสรุปไว้อย่างน่าสนใจว่าชาวตะวันตกถูกสอนให้กลัวคาร์โบไฮเดรตธรรมชาติอย่างข้าวแต่กลับบริโภคน้ำตาลและแป้งหัดขาวในรูปแบบอื่นอย่างไม่ระวังสุดท้ายสิ่งที่ขาดไม่ได้ในส่วนความคิดเห็นคือภูมิปัญญาการถนอมอาหารของคนเอเชียชาวเน็ตหลายคนแนะนำว่าหากกินข้าวไม่หมดและไม่อยากทิ้งวิธีที่ดีที่สุดคือการนำเข้าตู้เย็นแล้วนำมาทำเป็นข้าวผัดในวันรุ่งขึ้นคอมเมนต์จำนวนมากยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าข้าวผัดที่อร่อยที่สุดต้องทำจากข้าวเย็นหรือข้าวค้างคืนเท่านั้นเพราะเม็ดข้าวจะร่วนสวยไม่แฉะซึ่งนี่คือวิถีที่ชาวเอเชียทำกันมาเนิ่นนานก่อนที่คำนี้จะฮิตในตะวันตกซะอีกนอกจากนี้ยังมีการพูดถึงการใช้ใบตองห่อข้าวในสมัยโบราณที่มีคุณสมบัติยับยั้งแบคทีเรียตามธรรมชาติซึ่งแสดงให้เห็นว่าคนไทยมีความเข้าใจเรื่องการถนอมอาหารมายาวนานบทสรุปของความคิดเห็นในครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การหาคำตอบว่าใครถูกหรือผิดเท่านั้นแต่เป็นการเปิดโลกทัศน์ให้เห็นว่ากฎเกณฑ์ความปลอดภัยของอาหารไม่ได้มีมาตรฐานเดียวทั่วโลกแต่ขึ้นอยู่กับบริบทของอุปกรณ์สภาพอากาศวัตถุดิบและวิถีชีวิตที่สืบทอดกันมาและที่สำคัญที่สุดคืออย่าลืมใช้ช้อนกินข้าวถ้าไม่อยากโดนชาวเน็ตแซว